วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม